นข้าวก็มาเล่นน้ำมาพักอยู่ที่นี่หนึ่งคืนนะครับดูบรรยากาศกันเลยพาทัวร์หน่อยพาทัวร์ได้ไปถ่ายที่ห้องเลยนะพาทัวร์ห้องเลยเหรอนึงถ่ายทะเลกันถ่ายที่ห้องเดี๋ยวค่อยตัดยังไม่ตัดนี่เราจะไปอยู่ที่ห้องนะครับว้าวร้านสวยมากตรงนี้เป็นชายหาดนะคะแต่ตอนนี้น้ำมันขึ้นเนาะก็เลยแบบลงไปเลยพอแล้วแต่น้ำสะอาดนี่น้ำสะอาดแต่ขยะเยอะมากเนาะนี่ชายหาดตรงเนี้ยมันจะมีทรายเยอะที่สุดนะคะไปเถอะการเป็นทะเลพอน้ำเจ๊สวัสดีทุกคนเป็นไงเอาไว้อีกทีเอาไว้นะแนะนำสถานที่หน่อยอันนี้มาที่ไหนก่อนบ้านริมทะเลรีสอร์ทสเมสารสัตหีบจังหวัดอะไรอะสัตหีบเนี่ยนะสัตหีบเนี่ยระยองก็ชลบุรีนะชมมือหน่อยให้ดูแต่ปลาหมึกนะครับหน้าคนย่างไม่ต้องดูนะหมูซูมไม่ตัวเล็กๆดิซูมไม่ตัวเล็กๆจะเล็กยังไงกันนะมันตัวมันใหญ่ดูหน้าสิดูใส่ชุดว่ายน้ำอะไรแบบนี้พี่สอนเนี่ยใครใส่ชุดว่ายน้ำแบบนี้บ้างเอามาดูมั่วแล้วทำไมทางจะเก่งขนาดหิวจัดนี่วะอันนี้ร้านอย่างร้านสองมันปีมีน้ำแข็งเป็นร้านอันนี้สวยกว่ามีแบบฝาแต่อันนั้นใส่แต่ว่ามันลึกไงฝาเจ้มันลึกมันคือว่ามันสะอาดใช่ไหมมันเป็นยังไงอันนี้มันไม่มีขยะมันสะอาดกว่าแต่แค่นี้คล้ายๆภูพันแต่ที่เหลือมีทั้งขยะกระป๋องถุงพลาสติกมีไม้ถุงอันนี้แต่ที่ใช้สงสัยเด็กจะไม่ค่อยหิวเท่าไหร่มันเปื้อนน่ะไม่ถึงเลยถึงไหมไม่หิวเลยสอนน้องกันสอนแล้วสอนแถวหักปุ๊บแล้วเป็นไหมสอนแล้วเขาทำเป็นไหมฮะนั่นสอนหักก็ประจังต้องสอนพอใจสอนแล้วก็น้องเขาทำเป็นหรือเปล่าพอใจต้องสอนหักเป็นไก่ผอมเขียดมันผอมกบมันอ้วนถ้าเกิดสอนหักเขียดจะว่ายได้2 คนเลยเนี่ยนี่ก็เขียดน้อยเนี่ยนะ
เดี๋ยวต้องสอนท่าใหม่อะไม่ใช่ว่ายกบละเป็นว่ายเขียดดีกว่า เกิดพอใจถ่ายว่ายได้2 คนแล้วเนี่ย อืม ไม่อาย